ค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตผักนะคะผักที่สวนของก้อยเนี่ยมันจะมีหลายชนิดนะคะแต่ว่าก้อยไม่ได้มาสวนนานนะจะเห็นว่ามีหญ้าขึ้นเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าในหญ้านั้นนะมีผักอะไรบ้างอย่างแรกก็เป็นมะระนะคะมะระของญี่ปุ่นนะเนี่ยค่ะออกมีลูกแล้วก้อยปลูกแค่2ต้นนะคะครั้งนี้ก็ได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคค่ะเดี๋ยวมาเก็บมะระนะคะนี่ค่ะเก็บไป2ลูกนะทุกคนเห็นหรือเปล่าเนี่ยค่ะมะระญี่ปุ่นนะคะโอ้โหดกมากเนี่ยลูกเล็กก็มีนะคะนู่นน่ะลูกเล็กก็มาเนี่ยลูกเล็กนะคะนี่ลูกใหญ่มะระญี่ปุ่นกำลังกินเลยค่ะนี่ด้วย2ลูกนะโอเคเดี๋ยวเก็บกันเลยเด็ดตรงขั้วนะคะตรงนี้นี่ค่ะได้แล้วค่ะมะระค่ะมะระญี่ปุ่นโอ้สวยมากเลยอีกลูกนึงนะคะเก็บตรงนี้โอเคได้แล้วค่ะอันนี้อีกลูกนึงได้มะระญี่ปุ่น2ลูกค่ะอย่างต่อไปเป็นข้าวโพดค่ะข้าวโพดนะข้าวโพดอันนี้เป็นข้าวโพด2สีค่ะบีตากรนะคะบีตากรเนี่ยค่ะเริ่มมีละมีไหมแล้วนะเริ่มมีลูกมีฝักแล้วก็มีดอกตัวผู้แล้วค่ะถัดมานะคะก็คือผักบุ้งนะคะผักบุ้งจีนปลูกไว้แปลงเล็กๆค่ะเพราะว่าเรากินไม่ทันผักบุ้งจีนก็ปลูกที่ญี่ปุ่นได้นะปลูกได้เลยค่ะสวยด้วยก็เก็บไปรอบนึงแล้วนะคะเนี่ยค่ะนี่คือรอยอันเก่าแล้วจะมาเก็บอีกรอบนึงนะคะโดยเก็บให้เหลือข้อตาเนี่ยค่ะสัก2ข้อตานะคะเก็บบริเวณนี้นี่เราก็จะได้ผักบุ้งอีกนะคะอีกเยอะเลยค่ะให้มันออกมาอีกเนาะนี่ค่ะก็จะเก็บเล็มเอาให้เหลือตาด้วยนี่ค่ะเก็บประมาณนี้นะคะเนี่ยเราก็จะได้ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะเลือกเฉพาะต้นใหญ่ก่อนนะคะโอเคเนี่ยค่ะก้อยได้แล้วนะผักบุ้งค่ะผักบุ้งจีนได้แล้วค่ะนี่ค่ะผักบุ้งจีนสวยๆเลยแล้วก็เป็นผักของญี่ปุ่นนะคะก็คือชิโซะนะคะที่เขาไว้กินกับปลาดิบนะคะซาชิมินะเนี่ยค่ะคล้ายๆกะเพราโหระพาแมงลักคล้ายๆกับยี่หร่าบ้านเราค่ะมันกลิ่นที่แบบว่าแรงนะกลิ่นหอมเดี๋ยวนี้ก็เก็บไปด้วยนะคะก็จะเก็บเอาไปซักเป็นก้านยาวๆหน่อยนะคะไปปักแช่น้ำไว้ด้วยค่ะเวลาเรากินไม่ทันนะก็เก็บเป็นแบบนี้ค่ะยาวหน่อยแล้วก็ปักแช่น้ำไปเลยตอนเราจะกินเราก็ค่อยเอามากินนะคะใช้กรรไกรก็จะดีค่ะเหนียวอยู่เหมือนกันนี่ค่ะเดี๋ยวเก็บไปสักหน่อยนะคะไม่เอาเยอะโอเคได้แล้วค่ะชิโซะนะหอมมากเลยบริเวณข้างล่างของต้นมะระก็จะเป็นโหระพานะคะก้อยปลูกโหระพาแซมๆนะเดี๋ยวเก็บโหระพาไปด้วยค่ะนี่ยอดกำลังงามเลยโหระพาแมงลักกะเพรานะคะจะเหมือนกันก็คือถ้าเรายิ่งเก็บมันก็ยิ่งแตกนะถ้าเราไม่เก็บมันก็เริ่มมีดอกนะคะเนี่ยค่ะดอกมันจะแก่ให้เรารีบเก็บก่อนเลยถ้าเห็นดอกแบบนี้ต้องรีบเก็บนะคะเพื่อไม่ให้มันแก่เกินไปนะคะนี่ก็จะเก็บอันที่มีดอกก่อนเนาะแล้วค่อยเล็มดูอันไหนยังไม่มีนะคะก็เก็บกันใส่ผัดหอยลายหอมมากเลยนะคะนี่ค่ะโหยิ่งเก็บยิ่งสนุกโอเคได้แล้วค่ะนี่ค่ะโหระพานะคะหอมๆเลยสำหรับแปลงนี้นะคะแปลงริมสุดของเราเนี่ยมันจะมีใบกะเพรานะคะกะเพราขาวใหญ่นะเมล็ดพันธุ์มาจากไทยเหมือนกันนะคะนี่ค่ะกะเพราเดี๋ยวมาเก็บยอดกะเพรากันนะคะกะเพรากำลังงามๆเลยค่ะกะเพราเพาะจากเมล็ดปลูกเองนะคะเพาะเองเมล็ดนะคะเดี๋ยวก้อยจะเด็ดบริเวณนี้นะคะส่วนข้างๆนี้จะให้มันแตกเพิ่มกะเพรานะคะยิ่งเราเด็ดยิ่งแตกเร็วนะคะยิ่งเป็นพุ่มสวยค่ะ
รที่ปลูกกะเพราแล้วยังไม่เคยเด็ดยอดนะคะ ให้ลองดูนะเด็ดไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะมันไม่ตายนะคะแต่ว่ายิ่งเด็ดมันยิ่งแตกเป็นพุ่มสวยค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาจะออกมาอีกนะก็จะเก็บไปตรงนี้ให้หมดนะคะเพื่อจะได้ให้เขากระตุ้นการแตกยอดนะนี่ค่ะหอมมากเลยกะเพรานี่ค่ะกะเพราหอมๆได้แล้วค่ะกะเพราค่ะเดี๋ยวมาเก็บตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นถั่วแขกค่ะถั่วแขกก็เก็บได้อยู่นะคะนี่ค่ะยังมีอยู่ถั่วแขกเราต้องเปิดใต้ใบนะเพราะว่าถั่วแขกใบมันจะคลุมอยู่ด้านบนนะคะอันนี้เป็นถั่วแขกพันนั่งนะคะไม่ใช่พันเลื้อยนะมี2,000พันแบบเลื้อยก็มีพันแบบนั่งนะคะก็มีอันนี้ถั่วแขกพันนั่งค่ะไม่มีเลื้อยไม่มีค้างนะคะเนี่ยค่ะฝักใหญ่เหมือนกันนั่นคะเนี่ยเพราะว่าได้น้ำฝนนะงามเลยค่ะนี่ถั่วแขกงามมากเลยค่ะป้อมๆน่ารักดีแต่ก็ต้องเปิดดูไล่ดูนะตรงโคนจะเยอะมากเลยค่ะหาดีๆก็เยอะนะคะเนี่ยโอเคได้แล้วค่ะนี่ค่ะถั่วแขกค่ะเป็นแตงกวาค่ะแตงญี่ปุ่นนะแตงกวาญี่ปุ่นบริเวณด้านบนเนี่ยก็ให้เก็บไปแล้วนะคะจะเหลือด้านล่างนะคะวันนี้เหลือด้านล่างนิดหน่อยคือลูกใหญ่มากเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าเห็นแต่หญ้านะเนี่ยค่ะมันใหญ่เกินไปนะคะเพราะว่าฝนตกตลอดก็ไม่ได้เก็บนะไม่เป็นไรเอาไปตำส้มตำนะคะได้แล้วค่ะ1 ลูกมีตรงนู้นอีกค่ะนี่นู่นเก็บกับหญ้าไปเลยแตงกวานะแตงกวาญี่ปุ่นแต่ก็จะดูเพิ่มนะมีตรงไหนบ้างนี่ค่ะได้แล้วค่ะแตงกวาญี่ปุ่น3 ลูกนะคะ3 ลูกนี่ค่ะแตงกวาเริ่มวายแล้วนะคะเดี๋ยวก็ต้องปลูกใหม่นะเดี๋ยวเอาแตงกวาออกแล้วก็ปลูกใหม่ค่ะเดี๋ยวมาเก็บมะเขือเทศกันนะคะพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ลูกเล็กนะเป็นมินิมะเขือเทศค่ะนี่ค่ะแดงๆเลยฝนก็ตก เก็บก็เก็บนะมาเดี๋ยวเราเก็บเฉพาะลูกที่เป็นแดงๆนะคะส้มๆเดี๋ยวก็เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกนี่ค่ะลูกเขียวก็มีแล้วก็ถ้าใครอยากที่จะเก็บเป็นสีส้มอย่างเงี้ยค่ะให้เก็บคั่วไปด้วยนะแล้วก็วางไว้บนข้างนอกนะคะข้างนอกตรงที่แบบว่ามันไม่ใช่ตู้เย็นนะคะเนี่ยเก็บแบบเนี้ยติดจุกไว้ติดคั่วไว้ค่ะมันจะสุกเพิ่มหรือถ้าไม่ได้จริงก็เก็บเป็นลูกเงี้ยนะคะแล้วก็วางไว้บริเวณห้องครัวก็ได้ค่ะเดี๋ยวมันก็จะเริ่มสุกสีแดงมากขึ้นกว่านี้นะคะอันนี้เป็นพันธุ์นี้นะพันธุ์นี้สีแบบนี้เองค่ะสีไม่แดงจัดสีออกส้มๆนะโอเคมะเขือเทศนะคะได้แล้วค่ะถั่วฝักยาวมีแล้วนะคะเอาลงไว้ก่อนมาเก็บถั่วฝักยาวกันถั่วฝักยาวที่ก้อยปลูกเป็นพันธุ์ของญี่ปุ่นนะคะมันชื่อซาซาเกะนะก้อยจะเก็บเอาไว้ทำส้มตำค่ะเก็บอันไม่แก่มากนะคะอันที่แบบว่าพอกินได้ก็จะเก็บเพราะว่าเราไม่ได้มาสวนบ่อยถ้าไม่เก็บมันจะแก่เร็วมากค่ะตรงนู้นเต็มเลยนะคะเดี๋ยวก็ก้มลงนี่ค่ะเห็นไหมเอ่ยข้างบนโอเคนี่ค่ะเยอะเลยบางอันก็3 ฝักดูสิยาวใช่บางอันก็2 ฝักคู่กันนะคะเนี่ยค่ะข้างล่างก็มีนะมีใบด้วยนี่ค่ะถั่วฝักยาวแรกของปีเก็บได้แล้วค่ะแปลงนี้นะคะจะเป็นแมงลักค่ะแมงลักทั้งแปลงเลยเห็นไหมเอ่ยเพราะว่าปีที่แล้วเมล็ดมันเหลือเยอะนะคะก็เลยหว่านหมดเลยเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยเดี๋ยวก็เก็บเป็นยอดไปเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะได้ทำอาหารไทยด้วยเอายอดไปดีกว่าเนาะนี่ค่ะแบบนี้เสียงหักกรอบๆเลยค่ะนี่ค่ะหอมๆเลยนะมีเยอะมากเลยค่ะช่วงนี้แมงลักเริ่มออกดอกแล้วนะคะถ้าออกดอกแบบนี้ต้องเก็บนะคะเพราะว่าถ้าไม่เก็บแล้วเดี๋ยวมันจะแก่ค่ะก็ต้องเก็บไปเลยแบบนี้นะคะให้เขาแตกยอดใหม่ข้างๆได้แล้วค่ะแมงลักค่ะหอมๆเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นถั่วแขก
ไม่รู้เห็นหรือเปล่ามันล้มนะคะ มันงามมาก แล้วก็มีแตงโมด้วยนะคะ แตงโมอยู่ตรงนี้ ประมาณ3 ต้นนะคะ แตงโมส่วนตรงนู้นค่ะตรงนู้นเป็นแตงกวาของไทยนะคะ แตงกวาลูกเล็กเนาะแตงกวาจิ้มน้ำพริกเนี่ยค่ะปลูกอยู่ตรงนี้นิดนึงต่อไปเป็นมะเขือเปราะค่ะมะเขือของไทยเรามะเขือเจ้าพระยานั่นแหละค่ะแปลงนี้เป็นมะเขือทั้งหมดนะแล้วก็จะมีแซมเป็นมะเขือม่วงด้วยนะคะมันเมล็ดมันติดมาด้วยเนี่ยค่ะติดลูกแล้วน่ะ1 ลูก2 ลูกนะคะนี่ค่ะเป็นมะเขือทั้งหมดเลยนี่ค่ะมะเขือม่วงนะคะม่วงเมล็ดมันติดมานะคะเวลาก้อยเก็บเมล็ดตอนนั้นนะนี่ค่ะลูกนี้ใหญ่แล้วค่ะก้อยเก็บนะได้แล้วค่ะมะเขือม่วงได้แล้วพริกนี่เองนะคะนี่ค่ะพริกมันมีหญ้านะคะก็ยังไม่ถอนหญ้านี่ค่ะพริกแดงของไทยนะคะก้อยปลูกทั้งหมดเลยแต่ว่ามันจะไม่เห็นเพราะมีหญ้านะคะเนี่ยฝนก็ตกหญ้าก็มาโอเคมีพริกด้วยค่ะพริกแดงสำหรับของพวกนี้ก็ยังไม่ได้ทำการเก็บนะเพราะตากไว้นะคะพอดีฝนตกพอดีเดี๋ยวต้องรอให้แห้งแล้วค่อยเก็บอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะนี่ค่ะสวนของก้อยนะหญ้ารกมากเลยยังไม่ได้ทำค่ะแล้วนี่ก็คือผักที่เก็บมาวันนี้ค่ะนี่ค่ะก็จะมีผักประมาณนี้นะมะระแตงกวามะเขือนะคะมะเขือเทศถั่วฝักยาวถั่วแขกโหระพาแล้วก็ผักบุ้งจีนแล้วก็ผักชิโซนะคะผักใบงานะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะวันนี้ฝนตกมากเลยทั้งวันนะคะผักก็จะได้ประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะคลิปนี้ก็พามาเก็บผักแล้วก็อัปเดตสวนแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ